ร็จเรียบร้อยครับเป็นไงบ้างครับ ไหนครับ ทำหลุมลึกประมาณสักกี่เซน สัก10เกือบ10 เซน เกือบ10 เซน แต่นี้มันเป็นหลุมกว้าง กว้างประมาณเกือบ1 เมตร ใช่เส้นทะแยงมันกว่า1 เมตรแล้วก็มันออกจะเป็นทรงกลมไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม ทำเสร็จภายใน10 นาทีโปรดักเขา เยอะมากครับ